ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสำรวจหนึ่งในเรื่องราวที่ท้าทายความเข้าใจด้านฟิสิกส์สมัยใหม่ซึ่งไม่ได้มาจากนักฟิสิกส์ครับแต่มาจากนักกีตวิทยาผู้หนึ่งที่อ้างว่าเขาได้ค้นพบความลับของแรงต้านแรงโน้มถ่วงที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างขนาดเล็กของแมลงการค้นพบนี้ถูกเรียกว่า Cavity Structural Effect หรือ CSE ตามรายงานของเขา CSE จะนำไปสู่การสร้างยานพาหนะที่สามารถเดินทางด้วยความเร็วถึง 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและสามารถหักล้างแรงเฉื่อยได้ยิ่งไปกว่านั้นรายงานยังระบุว่าจะมีการล่องหนหรือการบิดเบือนการรับรู้ทางสายตาได้อีกด้วยการค้นพบที่ควรจะยิ่งใหญ่แต่กลับถูกปฏิเสธจากชุมชนวิทยาศาสตร์และมีรายงานว่าแนวคิดนี้ถูกเซ็นเซอร์โดยสำนักพิมพ์ได้ลบภาพและข้อมูลสำคัญออกจากหนังสือของเขาคำถามคือเหตุใดองค์ความรู้ที่อาจเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติจึงถูกปฏิเสธติดตามทั้งหมดได้ในปริศนาทฤษฎี CSE ต้านแรงโน้มถ่วงของเกรเบนิคอฟการบริโภคอาหารทะเลอาจมีความเสี่ยงจากการปนเปื้อนของโลหะหนักเช่นปรอดสารหนูแคดเมียมและตะกั่วซึ่งส่งผลเสียต่อสมองได้เพื่อเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย Quality Omega 3 Norway Daily คือผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดสรรและตรวจสอบความบริสุทธิ์ทำให้คุณได้รับโอเมก้า 3 เพื่อการดูแลสมองอย่างมั่นใจและปราศจากสารปนเปื้อนสนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ quality.asia/abdul-mystery หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับฤดูใบไม้ผลิปี 1983 ในเขตทุ่งหญ้าสเต็ปของรัสเซียวิกเตอร์ เกรเบนิคอฟนักธรรมชาติวิทยาได้รายงานว่าเขาพบกับประสบการณ์ที่ผิดปกติขณะกำลังนอนหลับอยู่บนพื้นดินเขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงขนาดร่างกายไปมาและรู้สึกราวกับว่าพื้นดินถูกกระชากออกไปจากใต้ร่างทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกำลังร่วงหล่นอาการที่เขาบันทึกไว้มีความชัดเจนซึ่งรวมไปถึงการมองเห็นแสงวาบที่เต้นระยิบระยับหูอื้อและการรับรู้รสโลหะหรือรสเปรี้ยวคล้ายรสจากแบตเตอรี่ไฟฟ้าเมื่อตรวจสอบเขาพบว่าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเฉพาะในบริเวณใกล้ขอบผาซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองผึ้งใต้ดินที่เต็มไปด้วยรังและโพรงจำนวนมาก5 ปีต่อมาในปี 1988 เกรเบนิคอฟได้ทำการทดลองกับเศษรังผึ้งและพบว่ามันสามารถปล่อยสิ่งที่เขาเรียกว่าความร้อนที่ตรวจวัดไม่ได้ออกมาเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ทั่วไปในยุคนั้นไม่สามารถตรวจจับปรากฏการณ์นี้ได้เขาจึงเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Cavity Structural Effect หรือ CSE โดยระบุว่าเป็นสนามพลังงานที่เกิดจากรูปทรงขนาดและการจัดเรียงของโพรงว่างภายในวัตถุปรากฏการณ์ CSE ที่เกรเบนิคอฟค้นพบมีความซับซ้อนที่ท้าทายความเข้าใจทางฟิสิกส์ในหลายด้านประการแรกสนาม CSE ไม่สามารถถูกกำบังได้ด้วยวัสดุหนาเช่นกำแพงหรือโลหะซึ่งชี้ว่ามันอาจไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางแม่เหล็กไฟฟ้าทั่วไปประการที่ 2 ผลกระทบของมันนั้นไม่ได้คงที่หากวัตถุที่มีโครงสร้างโพรงถูกย้ายออกไปบริเวณเดิมจะยังคงมีร่องรอยหรือเงาพลังงานของสนาม CSE หลงเหลืออยู่เป็นเวลาหลายชั่วโมงหรือหลายเดือนเกรเบนิคอฟยังได้บันทึกความเชื่อมโยงกับมิติของเวลาโดยเขาพบว่านาฬิกาทั้งแบบกลไกและอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกวางไว้ในบริเวณที่มีสนาม CSE ที่รุนแรงจะทำงานผิดพลาดโดยเขาสรุปว่าเวลาต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยความเชื่อมโยงกับโลกแมลงยังเผยให้เห็นมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันทราบว่าแมลงสังคมเช่นผึ้งและมดมีความสามารถในการรับรู้สนามแม่เหล็กโลกผ่านกลไกที่เรียกว่า radical pair mechanism โดยเมื่อแสงกระทบโปรตีนคริปโตโครมในตาของแมลงจะเกิดคู่อนุมูลอิสระที่ไวต่อสนามแม่เหล็กโลกนอกจากนี้การจัดเรียงโครงสร้างของรังผึ้งยังถูกมองว่าเป็นผลผลิตของปัญญาส่วนรวมหรือ swarm intelligence ของผึ้งพวกมันใช้ waggle dance หรือการเต้นรำแบบสายหางเพื่อสื่อสารทิศทางและระยะทางได้อย่างแม่นยำในการบอกตำแหน่งที่ตั้งของแหล่งทรัพยากรที่สำคัญงานวิจัยสมัยใหม่เปรียบเทียบพฤติกรรมกลุ่มของแมลงเหล่านี้ว่าเทียบเท่ากับระบบ reinforcement learning หรือ RL ที่ซับซ้อนเกรเบนิคอฟอาจค้นพบปรากฏการณ์ทางกายภาพของโครงสร้างและรวมถึงสนามพลังงานที่เกิดจากการจัดระเบียบโครงสร้างร่วมกันของสิ่งมีชีวิตทั้งฝูงอีกด้วยจุดที่ทำให้การค้นพบของเกรเบนิคอฟถูกยกระดับจากการสังเกตปรากฏการณ์ CSE
ไปสู่ทฤษฎีต้านแรงโน้มถ่วงคือเมื่อเขาได้ตรวจสอบเปลือกของแมลงอย่างละเอียดภายใต้กล้องจุลทรรศน์เขาพบว่าเปลือกไคตินของแมลงชนิดหนึ่งมีโครงสร้างจุลภาคที่มีการจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบและเป็นจังหวะอย่างยิ่งเกรเบนิคอฟเชื่อว่าโครงสร้างที่ซับซ้อนนี้มีวัตถุประสงค์อื่นที่ซ่อนอยู่การทดลองจึงเกิดขึ้นเขาพยายามนำแผ่นไคตินที่เว้า2ชิ้นมาวางซ้อนกันโดยอ้างว่าชิ้นหนึ่งได้หลุดจากครีมและลอยค้างอยู่กลางอากาศเหนืออีกแผ่นหนึ่งเป็นเวลา 2-3 วินาทีเขาจึงใช้ลวดมัดแผ่นไคตินหลายแผ่นเข้าด้วยกันในแนวตั้งเพื่อสร้างบล็อกไคตินหลายชั้นและพบว่าแม้แต่วัตถุที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เช่นตะปูก็จะลอยอยู่เหนือบล็อกไคตินและไม่สามารถตกลงบนบล็อกได้และบางครั้งตะปูนั้นก็หายไปจากสายตาชั่วขณะความน่าเชื่อถือของข้ออ้างนี้ถูกพยายามเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์แขนงชีวกลศาสตร์ในปัจจุบันไคตินเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่เป็นส่วนประกอบหลักในเปลือกนอกของแมลงตัวอย่างเช่นเปลือกปีกของด้วงที่เรียกว่าเอลิทรามีโครงสร้างภายในคล้ายรังผึ้งแซนด์วิชซึ่งทำให้มันมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแกร่งและสามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีที่สำคัญกว่านั้นการวิจัยสมัยใหม่ยังแสดงให้เห็นว่าโครงสร้างไคตินมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับแรงโน้มถ่วงที่เปลี่ยนไปได้จริงเมื่อตั๊กแตนถูกเลี้ยงในสภาวะไฮเปอร์กราวิตี้เปลือกไคตินของมันสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้ถึง 67%ข้อมูลนี้ถูกใช้เพื่อตอกย้ำแนวคิดของเกรเบนิคอฟว่าโครงสร้างไคตินอาจมีปฏิสัมพันธ์พิเศษกับสนามแรงโน้มถ่วงจากหลักการ CSE และเปลือกไคตินเกรเบนิคอฟอ้างว่าได้สร้างยานพาหนะต้านแรงโน้มถ่วงด้วยมือของเขาเองโดยซ่อนมันไว้ในรูปของกล่องใส่เครื่องมือของจิตรกรโดยยานพาหนะนี้ใช้ม่านกรองแรงโน้มถ่วงหรือแผงบล็อกที่สามารถปรับเอียงได้เพื่อควบคุมการเคลื่อนที่เขาอ้างว่ายานของเขาสามารถเดินทางด้วยความเร็วสูงถึง25กิโลเมตรต่อนาทีหรือ 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและลอยอยู่สูง300เมตรเหนือพื้นดินที่น่าสนใจคือเกรเบนิคอฟรายงานว่าในระหว่างการบินจะไม่มีลมพัดผ่านหูของเขาเลยเขาอธิบายว่าสนามพลังของแท่นนี้ได้แกะสลักเสาที่มองไม่เห็นออกจากอวกาศซึ่งตัดขาดแท่นจากแรงโน้มถ่วงของโลกและทำให้แรงเฉื่อยและแรงกดดันทางพลวัตเป็นโมฆะปรากฏการณ์การล่องหนที่ถูกกล่าวอ้างนี้สอดคล้องกับแนวคิดทางฟิสิกส์เชิงทฤษฎีที่เรียกว่า Meta Material ซึ่งเป็นวัสดุที่ออกแบบโครงสร้างทางเรขาคณิตในระดับที่เล็กกว่าความยาวคลื่นของแสงทำให้สามารถบิดเบือนเส้นทางของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อซ่อนวัตถุได้ยิ่งไปกว่านั้นการอ้างเรื่องความเร็วสูงถึง 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและการหักล้างแรงเฉื่อยนำไปสู่แนวคิดเรื่องการยืดขยายของเวลาตามทฤษฎีสัมพัทธภาพเกรเบนิคอฟเองก็ประสบปัญหาว่านาฬิกาของเขาวิ่งผิดปกติและพบว่าเขาหลุดจากฤดูกาลไปประมาณ2 สัปดาห์ในบางครั้งมีรายงานความพยายามในการทำซ้ำอุปกรณ์ที่เรียกว่าเอวิยงแพลตฟอร์มซึ่งพบว่าการใช้เทสลาคอยล์แรงดันสูงร่วมกับโครงสร้างรังผึ้งสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของ CSE ได้หลายพันเท่าอย่างไรก็ตามมีรายงานว่าผู้ทดลองต้องทนทุกข์กับอาการปวดข้ออย่างรุนแรงและเห็นหมอกสีเขียวรอบตัวในปี 1997 เกรเบนิคอฟพยายามเผยแพร่ผลงานของเขาในหนังสือแต่สำนักพิมพ์ได้ถอดภาพประกอบสีและรายละเอียดทางกลไกที่จำเป็นออกไปทั้งหมดก่อนตีพิมพ์ซึ่งถูกชี้ว่าเป็นการเซ็นเซอร์ข้อมูลที่อาจทรงพลังหรืออันตรายเกินไปในช่วงสงครามเย็นเรื่องราวของเกรเบนิคอฟสะท้อนถึงผลกระทบระยะยาวของการค้นพบนี้เขาได้ตั้งคำถามต่อมนุษยชาติว่าอะไรมีค่ามากกว่ากันระหว่างเขตอนุรักษ์แมลงที่เต็มไปด้วยชีวิตอันเปราะบางกับเครื่องจักรที่สร้างขึ้นเองซึ่งเขาระบุว่าสามารถพัฒนาแรงดึงดูดในแนวดิ่งได้อย่างน้อย100กิโลกรัมและความเร็ว 30-40 กิโลเมตรต่อนาทีเขาจงใจไม่เปิดเผยชื่อสายพันธุ์ของแมลงที่ซ่อนโครงสร้างต้านแรงโน้มถ่วงนี้ไว้เพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันสูญพันธุ์ด้วยน้ำมือของผู้แสวงหาผลประโยชน์และเตือนว่าหากสารเคมีชนะสงครามกับศัตรูพืชความลับนี้จะหายไปจากมนุษย์ตลอดกาลแม้ว่าผลงานของวิกเตอร์ เกรเบนิคอฟเกี่ยวกับปรากฏการณ์แรงต้านแรงโน้มถ่วงจะถูกมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลโดยสถาบันวิจัยในยุคนั้นแต่ปัจจุบันวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กลับให้ความสนใจอย่างลึกซึ้งต่อไคตินซึ่งเป็นวัสดุหลักที่เขากล่าวถึงไคตินเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่มีมากเป็นอันดับ2ในธรรมชาติรองจากเซลลูโลส
และเป็นองค์ประกอบหลักในเปลือกนอกของแมลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อถูกแปรรูปเป็นไคตินนาโนวิสเกอร์หรืออนุภาคนาโนจะแสดงคุณสมบัติทางกลไกที่โดดเด่นอย่างยิ่งโดยไคตินนาโนวิสเกอร์มีความสามารถในการเสริมแรงที่ยอดเยี่ยมเนื่องจากมีความเป็นผลึกสูงและรูปร่างคล้ายหนวดมีความหนาแน่นต่ำประมาณ 1.45 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรแต่มีโมดูลัสความยืดหยุ่นสูงถึง 120 ถึง 150 กิกะปาสคาลซึ่งบ่งชี้ว่าวัสดุธรรมชาตินี้มีศักยภาพที่น่าทึ่งในฐานะวัสดุเสริมแรงที่ยั่งยืนความน่าสนใจของการวิจัยใหม่คือการประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมที่ต้องพึ่งพาวัสดุที่มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงสูงเช่นวิศวกรรมการบินและอวกาศนักวิทยาศาสตร์ด้านวัสดุได้ใช้หลักการชีวกลศาสตร์เพื่อจำลองโครงสร้างที่พบในธรรมชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งปีกแข็งของด้วงซึ่งทำหน้าที่เป็นเกราะป้องกันที่มีความทนทานต่อแรงกระแทกปีกแข็งของด้วงถูกออกแบบมาอย่างเป็นลำดับชั้นโดยมีโครงสร้างภายในคล้ายฮันนี่โคมแซนด์วิชสตรัคเจอร์ที่มอบอัตราส่วนความแข็งแรงต่อน้ำหนักที่สูงมากการรวมไคตินนาโนวิสเกอร์เข้ากับวัสดุผสมจึงช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งและความทนทานของวัสดุทำให้มันเป็นทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมแทนวัสดุเสริมแรงทั่วไปที่มีต้นทุนสูงและมีความหนาแน่นสูงนอกจากนี้การเชื่อมโยงกับมนุษย์ยังปรากฏชัดในด้านการแพทย์ไคตินและอนุพันธ์ของมันเป็นที่รู้จักในฐานะวัสดุที่มีความเข้ากันได้ทางชีวภาพและสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพนักวิจัยจึงได้พัฒนาไคตินนาโนวิสเกอร์เพื่อใช้ในอุปกรณ์ทางการแพทย์ระบบนำส่งยาวิศวกรรมเนื้อเยื่อและวัสดุปิดแผลไคตินนาโนวิสเกอร์สามารถเสริมความแข็งแรงทางกลไกของเจลไฮโดรเจลและฟิล์มโพลิเมอร์ชีวภาพนอกจากนี้ยังแสดงคุณสมบัติต้านจุลชีพซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการจัดการบาดแผลการวิจัยสมัยใหม่แสดงให้เห็นว่าวัสดุที่เกรเบนิคอฟศึกษาเมื่อหลายทศวรรษก่อนนั้นมีศักยภาพที่น่าจะนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีที่สำคัญในอนาคตซึ่งตอกย้ำว่าบางครั้งความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของธรรมชาติก็ซ่อนอยู่ในโครงสร้างที่เล็กที่สุดและถูกมองข้ามและสิ่งที่เกรเบนิคอฟเห็นนั้นอาจเป็นความจริงที่นำหน้ายุคสมัยอยู่หลายทศวรรษ